ไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงแห่งแรกของลาวเวียนเทียนเรลเวย์สเตชันนะคะ คนเริ่มต่อคิวแล้วค่ะ เป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ในการสร้างทางรถไฟเพื่อเชื่อมจีนเข้ากับโลกใบนี้ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีราคาสูงที่สุดในโลก แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะคะ เดินตามคนเขาไว้ รถสูบบุหรี่กันใหญ่เลยนะคะเพราะบนรถไฟห้ามสูบรถไฟชั้นหนึ่งจะเป็นแบบ2 ที่นั่งนั่งสบายอยู่นะ นี่ค่ะเป็นชุดยูนิฟอร์มของเจ้าหน้าที่ลาวนะคะเป็นห้องน้ำที่ดีแล้วสะอาดไม่บ้าง มันมากเลยอ่ะ ใครที่อยากนั่งรถไฟดูวิวนะคะ วิวค่ะ มิ้งกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศลาวเพื่อไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงแห่งแรกของลาวที่ใช้งบประมาณในการก่อสร้างไปกว่า 6,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณ 200,000 ล้านบาทค่ะ โดยเส้นทางสายนี้นะคะมีความยาว 1,035 กิโลเมตรเชื่อมระหว่างเมืองคุนหมิงแล้วก็เวียงจันทร์ค่ะโดยการเดินทางนะคะก็ใช้เวลาเพียงแค่ 10 ชั่วโมงครึ่งจากที่สมัยก่อนต้องเดินทางประมาณ 2-3 วันเลยค่ะตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงวันนี้นะคะมีคนใช้บริการไปแล้วกว่า 20 ล้านคนแล้วก็มีสินค้าส่งผ่านเส้นทางนี้ไปมากกว่า 25 ล้านตันค่ะโดยความสำคัญของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนี้นะคะคือเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจของประเทศลาวเพื่อเปลี่ยนจากประเทศแลนด์ล็อกคือไม่มีทางออกสู่ทะเลไปสู่ประเทศแลนด์ลิงก์คือการเป็นศูนย์กลางการคมนาคมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของประเทศค่ะโดยโปรเจกต์นี้นะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของสีจิ้นผิงที่ชื่อว่าอี้ไต่อี้ลู่หรือ BRI Belt and Road Initiative ที่เป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ในการสร้างท่าเรือทางรถไฟแล้วก็ถนนเพื่อเชื่อมจีนเข้ากับโลกใบนี้ค่ะโดยเงินลงทุนในโปรเจกต์ขนาดใหญ่นี้นะคะใช้ไปแล้วกว่า 1.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐมีประเทศเข้าร่วมกว่า100ประเทศและมีประชากรโลกเข้าร่วมในโปรเจกต์นี้มากกว่า 60% ค่ะเรื่องราวของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายนี้จะเป็นยังไงลาวได้ประโยชน์อะไรจากเส้นทางสายนี้บ้างแล้วมีคนอื่นได้ประโยชน์อีกไหม2ข้างทางเราจะได้เห็นอะไรแล้วมีของกินอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นมินขอถามคนที่มินอยากจะเดินทางไปด้วยก่อนนะคะมาไปด้วยกันไหม ไปไหนอะ ไปลาวไปขึ้นรถไฟ นั่งไป1,000 กว่ากิโลบอกว่ามีของกินหรืออาจจะไม่มีของกิน นานแค่ไหนถึงไป 10 ชั่วโมงครึ่งเอง โอ้ไปครับ ไม่อ่ะสนุกกระตายนั่งกินนู่นกินนี่ ไม่เอาอะแล้วนี่กินโยเกิร์ตยัง โยเกิร์ตอะไร ดัชชี่ไง ดัชชี่ไบโออีกแล้วเหรอนี่เรามาขายดัชชี่ไบโออีกแล้วเหรอคะ ก็กินประจ เดี๋ยวไหนเอามากินสิเอามากินสิไหนดูสิเพราะ 70% ของภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไมเติมโปรไบโอติกดีๆกินดัชชี่ไบโอทุกวันสิคะดัชชี่ไบโอดูโอโปรไบโอติกนะคะมีโปรไบโอติกชนิดดีกว่า 20,000 ล้านตัวมี LGG ำช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เราขายมากี่รอบแล้วขายมากี่รอบมี LGG ช่วยเสริมสร้าง ภูมิคุ้มกัน B lactis ช่วยปรับสมดุลลำไส้ช่วยให้การขับถ่ายทำไม ดี แน่นอนค่ะ โดยเจ้ารถนี้เป็นรถใหม่นะคะ เป็นรถสับปะรดแล้วก็ฝรั่งนะ รถใหม่แต่ว่าทำไมยังช่วยดูแลสุขภาพลำไส้ได้เหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีแลคโตสด้วย เขาบอกว่าเจ้าสับปะรดเนี่ยนะ มัน ช่วยย่อย จริง แล้วมีชิ้นฝรั่งให้กัดกรุบมันมีวิตามินกับใย ใยอาหาร บอกเลยว่าของโปรดแม่ลูกคู่นี้มากๆนะคะ เปิดพร้อมกัน นี่1 2เนี่ยมันจะเป็นชิ้นฝรั่งให้เคี้ยวไง ดูสิคะเป็นอย่างนี้เลย1 2ฮึบอร่อย มันมีความเป็นสับปะรดอะแบบ ใช่ อร่อย แล้วมันหอมมากเลยอ่ะ แล้วมีชิ้นให้กัดกึบอย่างนี้ด้วยอ่ะเนาะฝรั่งกับอร่อยรักตัวเองรักลำไส้รักใครให้กินดัชชี่ไบโอทุกวันสิคะ แล้วมีขายที่ไหนเนี่ย กินไปก่อนเลยค่ะ มีขายที่7-11ทุกสาขา แล้วก็สาวดัชมิลดีไลท์ค่ะ
ไปซื้อกันได้นะคะทุกคนทั่วประเทศเลยค่ะไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวค่ะกำลังจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟซึ่งใช้เวลาประมาณ40นาทีนะคะจากตัวเมืองการจองรถไฟนะคะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะก็คือมันต้องเป็นการจองผ่านเอเจนต์ออนไลน์อะไรเงี้ยหรือไม่ก็คือต้องบินมาจองที่นี่นะมันยังไม่ได้มีระบบที่สามารถจองด้วยตัวเองได้ขนาดนั้นนะคะสิ่งที่น่ากังวลบนเส้นทางรถไฟสายนี้นะสำหรับบินนะคะก็คือมันยังไม่มีตู้เสบียงคือวิ่งยาว10ชั่วโมงครึ่งจริงน่าจะมีตู้เสบียงนะแต่ว่าไม่มีค่ะก็เลยเป็นสาเหตุว่าตอนนี้เราจะวนหาของกินก่อนเราจะซื้อของกินแล้วก็น้ำขึ้นไปบนรถไฟด้วยกันกับเราค่ะพี่เคยนั่งรถไฟเส้นนี้ยังคะ ยังไม่เคยครับ แต่คนมานั่งเยอะไหม เยอะมาก ตั้งแต่มีนี่นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นไหมคะ เพิ่มขึ้น เขาจะแวะทีละเมืองกดถึง ตามสถานีเนาะใช่ไหม ใช่ถ้าอย่างมีแลนด์มาร์กอย่างหลวงพระบาง วังเวียงอย่างเงี้ย โอ้เดี๋ยวขอวิ่งลงไปซื้อหมูปิ้งแป๊บนึงนะคะสวัสดีค่ะ เอามัน1ข้าวโพด1เอาเนื้อย่างห่อ1มีข้าวเหนียวไหมคะได้จำพี่ว่าได้ค่ะเนาะดูได้ค่ะไปเอาเท่านี้ละค่ะเนี่ยได้แล้วค่ะ150,000เนื้ออย่างเยอะข้าวเหนียวข้าวโพดมันค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะสถานีรถไฟของกระเป๋าหนักมากตอนนี้ของกินอย่างเยอะอยากจะให้ดูเที่ยวให้สนุก เลยค่ะบ๊ายบายค่ะมาถึงสถานีแล้วนะคะนี่ค่ะเวียนเทียนเรลเวย์สเตชันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันตายแล้วนี่นะคะคือที่แรกตั๋วค่ะคนเยอะเหมือนกันนะคะเวลาเราซื้อผ่านเอเจนต์นะคะเราก็ต้องเอาตั๋วมาแลกตรงนี้ก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปตรงสถานีรถไฟค่ะขอบคุณค่ะได้ตั๋วมาแล้วนะคะเราจะรีบวิ่งไปค่ะตั๋วหน้าตาเป็นแบบนี้เมื่อกี้มีคนหนึ่งมาถึงแล้วคนจองให้ใส่เลขพาสปอร์ตผิดใช่ไหมคะซื้อใหม่ค่ะค่าตั๋ว2 ล้านกว่าจริงค่าตั๋วอันเนี้ยมันซื้อชั้น1มาก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 อะไรประมาณนี้นะเรารีบเข้าไปกันดีกว่าเนี่ยตั้งใจจะมานั่งเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงของจีนสายแรกฉันก็มาสายสถานีรถไฟใหญ่มากนะคะแล้วการเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีการตรวจกระเป๋าอะไรก่อนนะแล้วตอนนี้รถไฟน่าจะรออยู่ข้างนอกอะนะคะคนเริ่มต่อคิวแล้วค่ะที่นั่งเราคือตู้8ที่ 10F นะคะตู้แรกเลยเหรอไม่ใช่ตู้แรกคือตู้สุดท้ายอะนี่คือที่นั่งชั้น1นะคะ นี่คือที่นั่งของมันค่ะมีหมอนให้1 ใบนะคะตรงนี้ก็ดิ้มนะที่นั่งแบบใหญ่สบายนะคะแล้วก็ตรงนี้จะมีปลั๊กให้ด้วยนะมีปลั๊กให้นะคะแล้วก็มีที่วางเท้าให้อย่างนี้นะก็จะมีที่ใส่ของแล้วก็ถุงอ้วกด้านบนก็จะเก็บของได้ประมาณนี้มันก็จะเป็นแบบที่กินข้าวอะไรด้วยรถไฟชั้น2จะเป็นแบบนี้2กับ3แล้วก็จะมีที่วางของตรงนี้นะคะ
นอกจากห้องแบบโถงแล้วก็จะมีห้องแบบเป็นยองๆแบบนี้สองแบบเราจะเลือกชั้นฝั่งชั้นหนึ่งเนี่ยนะคะจะเป็นแบบ2 ที่นั่ง2 ที่นั่งนี่จะมีที่ให้กดน้ำร้อนนะคะอีกประมาณ6 นาทีแล้วไฟก็จะออกจากสถานีแล้วนะคะก็จะไปเวียงจันทร์หลวงพ่อปางวังเวียงถ้าเป็นไล่ผิดก็คือไล่ผิดนะแล้วก็จุดผ่านแดนจะอยู่ที่บ่อเต็นค่ะซึ่งบ่อเต็นเนี่ยนะคะเขาจะเคยเป็นเมืองแบบดินแดงๆไม่มีถนนจริงจังเลยตอนนี้ก็คือพัฒนาแล้วกลายเป็นมีตึกระฟ้ามีสถานที่พักผ่อนมีถนนดีมีอะไรดีซึ่งมิ้นอยากเห็นมากเลยนะเขาบอกมันคือการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ยค่ะที่บ่อเต็นซึ่งจะเป็นจุดที่เราต้องไปตรวจวีซ่าแล้วก็เข้าประเทศจีนนะคะออกแล้วค่ะถอยหลังออกค่ะทุกคนนี่ค่ะเป็นชุดยูนิฟอร์มนะคะของเจ้าหน้าที่ลาวนะคะ ซึ่งก็บนรถไฟจะมีเจ้าที่ลาวเจ้าที่จีนใช่ไหม เม คะ นเมน จนถึงคุณหมิงเลยไหมคะ โดยแต่ว่าน้องบ่ได้ไปนำน้องฮอดแต่ฝั่งลาวแล้วน้องก็ลง อ๋อแล้วพอจากลาวไปคุณหมิงก็คือจะเป็นเจ้าหน้าที่จีนอย่างเดียว เมนแล้วจะมีรถคนลาวพร้อมแต่ว่ารถคนลาวมันจะขับจากประเทศจีนมา โอเคชุดสวยมากเลย โดยเข้าใจ ตอนนี้นะคะมินจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงแห่งแรกของประเทศลาวให้ฟังกันค่ะเส้นทางที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของประเทศลาวนะที่เชื่อมระหว่างลาวกับจีนเข้าด้วยกันค่ะใช้เงินลงทุนไปประมาณ 6,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือ 200,000 ล้านบาทเลยนะคะเส้นทางนี้มีระยะทาง 1,035 กิโลเมตรเชื่อมระหว่างเวียงจันทร์และคุนหมิงค่ะโดยมีเส้นทางในลาวอยู่ที่ 414 กิโลเมตรผ่าน 11 สถานีโดยโครงการก่อสร้างรถไฟจีนลาวเนี่ยเริ่มต้นในเดือนธันวาคมปี 2559 แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด 5 ปีก็เสร็จสิ้นค่ะโดยรถไฟสายนี้นะคะจะช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้านะสมัยก่อนการเดินทางโดยทางรถจากเวียงจันทร์ไปคุนหมิงเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันปัจจุบันก็เหลือเพียง 10 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะยิ่งกว่านั้นนะคะตลอดเส้นทางรถไฟสายนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่มการลงทุนมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุนจีนค่ะต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันว่าจะมีการสร้างรถไฟเพื่อไปเชื่อมที่ท่าเรือของเวียดนามถ้าเป็นแบบนั้นได้เนี่ยการขนส่งสินค้ามันก็จะครบลูปขึ้นมาเลยค่ะเป้าหมายอันดับที่2นะคะนอกจากด้านการค้าก็คือเพื่อการท่องเที่ยวค่ะเนื่องจากรถไฟสายนี้นะคะเขาจะจุดจอดเนี่ยก็อย่างเช่นหลวงพ่อบางวังเวียงจันทร์ก็เป็นจุดท่องเที่ยวทั้งนั้นมันก็เป็นการเพิ่มนักท่องเที่ยวมากขึ้นทั้งจากประเทศไทยเองจากจีนแล้วก็จากต่างประเทศด้วยค่ะในขณะที่เราพูดนะคะตอนนี้รถไฟก็กำลังจะไปถึงวังเวียงใช้เวลาแค่40 นาทีเท่านั้นเองค่ะแล้วในแง่ของจีนนะคะเขาได้ประโยชน์อะไรจากการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงในลาวแล้วก็ลงทุนลงมาแล้วปล่อยกู้เยอะขนาดนี้คือจริงๆต้องเล่าแบบภาพกว้างๆก่อนเลยนะคือว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจีนลาวเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆในโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์ของจีนที่ชื่อว่า Belt and Road Initiative หรืออีไตอีลู่ Belt and Road Initiative นะคะหรือ BRI คือโครงข่ายการสร้างทางรถไฟถนนแล้วก็ท่าเรือเพื่อเชื่อมจีนเข้ากับโลกใบนี้ทั้งใบค่ะถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีราคาสูงที่สุดในโลกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะโดยโปรเจกต์นี้นะคะโดนพูดถึงครั้งแรกโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในปี 2013 ที่ประเทศคาซัคสถานค่ะ建设美好的未来为各国发展繁荣干杯โดยเขาบอกว่าเขาอยากจะสร้างเส้นทางการค้าที่เชื่อมระหว่างเอเชียใต้ตะวันออกกลางแอฟริกาแล้วก็ยุโรปเหมือนสมัยเส้นทางสายใหม่ค่ะ B นะคะย่อมาจาก Belt หรือคือเส้นทางรถไฟที่เชื่อมระหว่างเอเชียใต้ตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปค่ะส่วน R หรือ Road เนี่ยไม่ได้หมายความถึงเพียงแค่ถนนเท่านั้นแต่หมายถึงท่าเรือด้วยโดยจีนเนี่ยมีการออกไปลงทุนสร้างท่าเรือตั้งแต่ศรีลังกากรีกเดชบุติยาวไปจนถึงเปรูเลยค่ะ
โดย BRI เนี่ยถือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่มีโปรเจกต์เล็กๆเป็นจิ๊กซอว์เข้ามาประกอบกันมากกว่า 2,600 โปรเจกต์แล้วก็มีประเทศเข้าร่วมเนี่ยกว่า 100 ประเทศใช้งบประมาณไปแล้วกว่า 1.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะยังไม่รวมการส่งออกนักลงทุนที่ไปลงทุนตามโครงข่ายของ BRI รวมถึงการปล่อยกู้เป็นจำนวนมหาศาลด้วยค่ะแล้วโปรเจกต์แบบนี้จีนมีวิธีการเข้าไปทำอย่างไรบ้างคะอันดับแรกคือการเข้าไปสร้างอันดับ2คือเข้าไปอัปเกรดและอันดับที่3ก็คือให้ปล่อยกู้ให้เขาไปลงทุนด้วยตัวเองค่ะเหตุผลอะไรที่จีนตัดสินใจทำโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์อย่าง BRI นี้ค่ะอันดับแรกนะคะเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจทั้งการนำเข้าวัตถุดิบแล้วก็การส่งออกกระจายสินค้าเนี่ยไปอย่างทั่วทุกมุมโลกอย่างรวดเร็วเพิ่มโอกาสการหาแหล่งทรัพยากรใหม่ๆตลาดใหม่ๆการส่งออกสินค้าเทคโนโลยีรวมถึงวัฒนธรรมด้วยค่ะจากสมัยก่อนนะคะการส่งของเนี่ยจากที่จีนไปอังกฤษเนี่ยใช้เวลาถึง 30-45 วันปัจจุบันด้วยเส้นทางรถไฟก็ใช้เวลาเหลือเพียงแค่ 18 วันเท่านั้นค่ะ2คือเพื่อประโยชน์ทางการเมืองค่ะโดยประเทศที่เข้ามาร่วมใน BRI นะคะอย่างน้อยก็ต้องพึ่งพาจีนในฐานะเจ้าหนี้ค่ะและหลายๆประเทศนะอย่างดิจาบูติเนี่ยก็เป็นหนี้จีนคิดเป็น 70% ของ GDP จนทำให้ตกอยู่ในกับดักหนี้หรือว่า debt trap นะคะเขาก็ต้องเอาทรัพยากรอื่นๆเนี่ยมาแลกกับการชำระหนี้ค่ะซึ่งการขยายอิทธิพลของจีนตามเส้นทาง BRI ก็เพิ่มอำนาจต่อรองให้กับจีนในเวทีโลกได้อย่างไม่น่าสงสัยเลยค่ะนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะมันเป็นการถ่วงดุลอำนาจระหว่างโลกตะวันตกแล้วก็จีนค่ะทำให้แต่ละประเทศเนี่ยเหมือนมีทางเลือกว่าเขาอยากจะเลือกพัฒนาตัวเองไปทางไหนแล้วสำหรับลาวเนี่ยผู้ที่ตัดสินใจเลือกแล้วว่าเขาจะไปกู้เงินมาลงทุนกับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายนี้เนี่ยมันให้ข้อดีแล้วก็ข้อเสียอย่างไรบ้างค่ะข้อดีของทางรถไฟความเร็วสูงสายนี้อย่างที่บอกไปแล้วค่ะคือเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเอาจริงแล้วการสร้างทางรถไฟสายเนี่ยมันเป็นการพัฒนาลาวแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเลยหลายๆเมืองเนี่ยนะคะได้รับการพัฒนาแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการหลั่งไหลของการลงทุนจากจีนเข้ามาในประเทศด้วยค่ะแล้วข้อดีอย่างหนึ่งนะคะก็คือกระตุ้นการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นภายในประเทศค่ะพูดถึงข้อดีแล้วนะคะเราจะไม่พูดถึงข้อเสียก็ไม่ได้นะ1สูญเสียเสถียรภาพของประเทศจากการเป็นหนี้จำนวนมหาศาลจนชำระหนี้ไม่ไหวค่ะซึ่งคล้ายๆกับหลายๆประเทศนะคะที่เขาจะต้องยกสิทธิการสัมปทานหรือสิทธิ์เหนือทรัพยากรหลายๆอย่างของประเทศให้กับจีนอย่างลาวเองเนี่ยนะคะก็ต้องยกโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าให้ไปอยู่ในการดูแลของจีนเพื่อชดเชยการชำระหนี้ค่ะอันดับที่2นะคะก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะลาวเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่มีป่าแน่นมากๆแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ลดลงอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างทางรถไฟสายนี้ที่มันแบบขุดอุโมงค์ระเบิดเขาขยายเมืองต่างๆนะคะก็ทำให้พื้นที่สีเขียวของลาวเนี่ยลดไปเป็นจำนวนมากค่ะและนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวความน่าสนใจของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีนขบวนนี้ค่ะก็แปลว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่ง แล้วก็ไปรีวิวดูห้องน้ำอาหารอะไรเป็นยังไงบ้างแล้วกันนะคะมีขนมเครื่องดื่มนะคะอันนี้คือเสิร์ฟตลอดเลยไหมคะก็ต้องเดินตามหาใช่ไหมปังนะว่ามีกึ่งอันนั้นไส้กรอกนะคะสิ่งนี้เที่ยวรถไฟก็มีพี่เทรนโฮสเตสนะคะน้ำที่ดีแล้วสะอาดไม่เบาค่ะตอนนี้อยู่ในอุโมงค์นะคะเส้นทางนี้จะมีอุโมงค์เยอะมากๆเลยนะเจาะภูเขากันสุดฤทธิ์ใครที่อยากนั่งรถไฟดูวิวนะคะวิวค่ะโอ้ยออกมาแล้วค่ะทุกคนออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะออกเข้าอีกแล้วค่ะในเมื่อไม่มีวิวให้ดูเราก็กินค่ะข้าวเหนียวกับเนื้อย่าง
มันมากเลยอะเป็นหนึ่งในไส้กรอกที่มันที่สุดที่เคยกินมาเลยเนี่ยน้ำมันไส้กรอกที่กระเด็นออกมาค่ะมันมากเลยถ้าทางมินว่ามันไปนิดนึงแต่ถ้าใครชอบไส้กรอกมันๆก็มาลองบนรถไฟความเร็วสูงลาวจีนได้นะคะข้างทางก็จะมีก่อสร้างแบบเริ่มมีถนนเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นการลงทุนตามเส้นทางรถไฟสายเนี้ยเขาบอกมีการหลั่งไหลของทุนจีนเข้ามาเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะนักท่องเที่ยวคนจีนก็เยอะขึ้นลงมากันหมดทุกคนเลยนะคะเนี่ยค่ะจริงๆด้วยผ่านตรวจคนเข้าเมืองที่นี่นะคะโอ้โหมองไปนะคะก็จะเห็นเลยว่าเมืองตรงเนี้ยมันมีการก่อสร้างอะไรเยอะมากเลยนะมันมีเครนมีเครนเต็มไปหมดนะคะมันไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะคะเดินตามๆคนเขาไว้หลังจากผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วเมื่อกี้นะคะคือเร็วมากนะป๊อปเรียบร้อยแล้วก็คนก็จะมารอกันอยู่ตรงนี้ค่ะนะบริเวณนี้นะอีกประมาณ10 นาทีกว่าๆก็ประตูก็จะเปิดแล้วเราก็จะเริ่มขึ้นรถไฟขบวนเดิมได้ค่ะคนเยอะแบบนี้ทุกวันไหมคะอันนี้ยังน้อยก็อันนี้ยังน้อยจริงเหรอคะอากาศมันหนาวคนเดินทางนั่นแหละค่ะเนี่ยคุยกับเจ้าที่สถานีเราออกจากบอร์ดเดนมาได้ประมาณ 10-20 นาทีก็มาถึงอีกด่านหนึ่งของจีนค่ะก็คือต้องผ่านคอสตอมเข้าจีนที่นี่รอบนึงเดี๋ยวขอไปขนของขึ้นลงกันนะเหนื่อยเมื่อยเลยเข็นไปเข็นมาไปกันค่ะจีนต้อนรับค่ะเราเข้ามาอยู่ในประเทศจีนอย่างเป็นทางการผ่านคอสตอมมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็ทำไมเราก็รถไฟต่อเดี๋ยวก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะลากกระเป๋าไปลากกระเป๋ามาก็เหนื่อยไม่เบาคนส่วนใหญ่ก็จะกินอะไรคะบะหมี่มีที่กดบะหมี่เต็มเลยตรงนั้นอะก็สูบบุหรี่กันใหญ่เลยนะคะเพราะบนรถไฟห้ามสูบนี่สูบเป็นชั่วโมงเหนื่อยเหมือนกันนะคะขอไปนอนก่อนจะนอนแล้วนอน1 2 3ฝั่งจีนจะดูเมืองใหญ่กว่านะคะเห็นไหมคะชัดเจนเลยนะสวยจังนะคะใบไม้เปลี่ยนสีแล้วตอนนี้ เข้าอุโมงค์แล้วตรงนี้ดูเป็นไร่เกษตรกรรมหมดเลยนะคะดูเหมือนวัดไทยนะ12 ปันนาปะเนี่ยนี่คือ 12 ปันนาจริงๆด้วยค่ะเดาถูกอ่านอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่า12 ปันนาเนี่ยเป็นภาษาไทยหรือมีความหมายว่า12 เมืองคำว่าพันนาก็เป็นหน่วยการปกครองของคนไทยในอดีตนะคะที่นี่นะคะสถาปัตยกรรมภาษาประชากรวัฒนธรรมก็จะเป็นแบบชาวไทยหรือซึ่งมีความคล้ายกับชาวไทยใหญ่ไทยเขินไทยยวนเป็นอย่างมากรวมถึงชาวไทยและชาวลาวค่ะเปิดวิกินี่ก็คือ12 ปันนาค่ะทุกคนนี่เป็นเมืองที่ใหญ่มากนะคะ12 ปันนานะแล้วก็จะสังเกตเห็นนะคะว่ามันมีการก่อสร้างอยู่ทุกมุมเมืองเลยนะคือแต่ละสถานที่เราผ่านมาก็จะเห็นแบบก่อสร้างจีนเขาก็เร่งพัฒนาพื้นที่ตามเส้นทางรถไฟแล้วก็ตามที่เล่าให้ฟังBRI นะคะ Belt and Road Initiative เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเดี๋ยวไว้มิ้นท์จะมีนั่งรถไฟอีกนะจาก
คุณหมิงไปที่นานกิงค่ะ ซึ่งอันนั้นน่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงเครือข่ายใหญ่ในจีนมากเลยนะก็เราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมจีนถึงทำได้ขนาดนี้นะคะมันมีเหตุผลของมันอยู่ มันก็เหนียวๆหน่อยอะค่ะเหนียวๆหวานๆแบบกุนเชียงประทังชีวิตได้อะเหมือนยิ่งเข้าใกล้คุณหมิงตึกมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมืองก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะ ถึงคุณหมิงแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ คุณหมิงเรลเวย์สเตชันค่ะ นั่งมา10 ชั่วโมงครึ่งจากเวียงจันทร์สุดสายที่คุณหมิงค่ะ บอกเลยว่าเป็นทริปที่สมูทนะ คือมันค่อนข้างสะดวกอะนั่งรถไฟก็นิ่งเงียบกริบ เหนื่อยนิดหน่อยก็ตอนข้ามด่านอะข้ามด่าน2 รอบที่มันต้องเอาของขึ้นของลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเหนื่อยนิดหน่อย แต่ที่เหลือคือโอเคเลยนะ บริการก็ดีมีอาหารให้กินมีน้ำให้ดื่มมีเครื่องดื่มอื่นๆให้ซื้อ2 ข้างทางนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิวอุโมงค์ หรือว่าก็แบบทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะสัญญาณโทรศัพท์ติดๆดับๆเลยนะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับรถไฟความเร็วสูงสายแรกของลาวเชื่อมกับจีนค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมินจะไปสำรวจคุณหมิงเนาะเราจะไปหาของทานกันที่ตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในคุณหมิงซึ่งเป็นแหล่งรวมของมากมายจากทั่วหัวแบบทั่วทุกมุมเมืองอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดีกว่าค่ะเขาประกาศแล้วเนี่ยไปเข้าที่พักกันค่ะไปตะลุยกินตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในคุณหมิง Stir it first with all the seasoning and chilies. แถวต่อคิวกินบะหมี่เนื้อลาค่ะนุ่มมากเหมือนส้มตำไหมคะซึ่งมันขายจริงดูเลยคะยิ่งแพรรี่โนฝุ่นจริงจับแล้วมันประหลาดมากเลยค่ะไม่เคยเห็นเต้าหู้ที่ไหนแพรรี่ขนาด